สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปนาหนุยคุยขยะในคลิปนี้เป็นกล่องบรรจุภัณฑ์ใส่ไข่ไก่นะครับผมจะนำไอ้ตัวเนี้ยมาใช้ในตู้เย็นครับลักษณะแทนที่ตัวพลาสติกที่แตกไปนะครับผมสำหรับรังใส่ไข่ไอ้ตัวนี้ก็ยังคงรูปทรงของการใส่รูปทรงของไข่ไก่ได้จะนำมาแทนกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากถาดไข่ไก่พลาสติกครับ